โอเคครับผมเมื่อกี้เราฟังเรื่องเอ่อดูไม่ค่อยคุ้นเคยคราวนี้เรากลับมาเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เราน่าจะคุ้นเคยมากขึ้นดีสักนิดหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าเรื่องสารธรรมชาติและการฟื้นฟูสุขภาพผ่านระบบสเต็มเซลล์ที่อยู่ในร่างกายนะครับอันนี้เป็นภาพย้อนไปประมาณ7 ปีประมาณ7 ปี ภาพนี้เป็นภาพที่หลายท่านน่าจะคุ้นเคยครับผมอยู่ที่บนห้วยแม่วะดอยสะเก็ดนะครับอยู่ที่ตรงหลังห้วยห้องไคล้ครับผมจริงๆเมื่อก่อนเอ่อเราจะเห็นตรงที่ผมอยู่เนี่ยครับแรกสุดเลยนะผมพยายามจะปลูกองุ่นเพราะว่าทำไมถึงสนใจปลูกองุ่นพื้นฐานของงานวิจัยผมเกือบทั้งหมดนะครับเดิมทีเมื่อก่อนเนี่ยผมทำ ตอนเริ่มตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาเอกเนาะผมดีไซน์โครงสร้างสารที่เราเรียกแอนทราไซคลินแอนทราไซคลินเป็นสารที่เราสกัดมาจากเห็ดดินที่ตอนสมัยนู้นเนี่ยโรปูแรงเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โรปูแรงก็เป็นบริษัทยารักษามะเร็งที่ฝรั่งเศสนะครับโมเลกุลที่ผมศึกษาอยู่มาจากกลุ่มของอาจารย์ที่อยู่ที่บอกโดกับอีกกลุ่มหนึ่งมาจากฟรานซ์ของอิตาลีคือเขาค้นพบยากลุ่มนี้พร้อมกันแต่หน้าตาไม่เหมือนกันต่างกันนิดหน่อยแต่มันก็แปลกใจตรงที่ฤทธิ์เขาไม่เหมือนกันเลยตอนที่ผมได้รับคำถามวิจัยเขาให้ผมตอบคำถามว่าทำไมกลุ่มยากลุ่มแอนทราไซคลินที่ณตอนนั้นผมคิดว่าตอนนี้ด้วยนะเขามีประสิทธิภาพในการรักษามะเร็งหรือจัดการเซลล์มะเร็งดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ในเชลฟ์แต่มันก็ทำให้เกิดการดื้อยาอย่างรวดเร็วที่สุดและเป็นพิษต่อกล้ามเนื้อหัวใจอย่างรุนแรงอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับทราบกันเนาะคำถามก็คือทำอย่างไรถึงจะพัฒนาโครงสร้างของแอนทราไซคลินแล้วทำเซมิซินเทติกที่ทำให้เขายังมีฤทธิ์ดีและทำให้เกิดการดื้อยาน้อยลงผลข้างเคียงต่อสุขภาพลดลงผมตอนนั้นผมเด็กเกินนะผมไม่มีคำถามหรอกว่าอาจารย์ทำไมคิดว่าเราจะต้องเพอร์เฟกได้ขนาดนั้นผมไม่ได้ถามอะไรเลยผมก็แค่นักเรียนทุนผมก็รับเรียนแล้วผมก็ทำงานจนผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วแอนทราไซคลินที่ผมได้เรียนได้สัมผัสแล้วก็ได้พัฒนาโครงสร้างมันเกิด derivative เป็น 2,000 ชนิดเลยนะจากที่โครงสร้างที่เราทำกันเสร็จแล้วแลบวิจัยที่ผมทำงานร่วมด้วยเขาก็สังเคราะห์สารแล้วก็ส่งมาให้ผม test activity ผมก็เริ่มตั้งต้นดูความสัมพันธ์ของโครงสร้างของโมเลกุลของแอนทราไซคลินและก็ดูฤทธิ์และประสิทธิภาพของเขาจนตอนที่ผมเรียนจบเนี่ยเราได้โครงสร้างที่ optimize จากกระบวนการศึกษาเนาะผมก็จบพอดีผมก็ตกเหวกลับเมืองไทยเพราะไม่รู้จะไปไหนแล้วก็เลยต้องกลับเมืองไทยก็กลับมาก็บ้านเราเขาไม่มีใครสนใจอ่ะผมก็ไปคุยหลายที่นะไม่มีใครสนใจผมเลยผมก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรเป็นผมก็เลยไปกลับบ้านแล้วไปหาพ่อแล้วก็ได้รู้ว่าโอเคจริงๆแล้วองค์ความรู้พื้นบ้านเราก็มีแล้วผมก็เลยได้มานั่งดูว่าสิ่งที่พ่อผมบอกกับสิ่งที่ผมรู้ผมพอจะปรับตัวเข้ากับสิ่งที่ท่านสอนผมได้ยังไงผมก็เลยได้รู้เรื่องสารธรรมชาติที่มีอยู่ในพืชแล้วผมก็เลยเริ่มสนใจที่จะทำผมได้เอาโครงสร้างที่ผม optimize ไว้ตอนที่ผมเรียนPhD เนาะแล้วก็เอากลับมาแล้วผมก็มาคัดเลือกโมเลกุลที่อยู่ในพืชผมเมื่อก่อนผมเก็บผมไม่ค่อยเป็นคนที่อยู่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ผมก็ไปเดินป่าเดินอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปเก็บต้นไม้ที่ผมสนใจผมก็ไปเจอไม้เยอะเลยนะแล้วก็เจอพืชกลุ่มหนึ่งที่ผมศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังก็คือมะเมา
มะเม่ารู้จักมะเม่าใช่ไหมฮะมะเม่าเป็นพืชเขตร้อนครับผมจริงๆผมสำหรับผมมะเม่าคือราชาพืชเขามีทุกอย่างที่เราพึงถามหาตอนที่เรามีภาวะต้องการความช่วยเหลือจากความไม่สุขสบายผมก็ศึกษาเมาเสร็จแล้วผมก็ไปเจอไม้อีกกลุ่มหนึ่งคือองุ่นฮะเป็นองุ่นไทยจริงๆเขาองุ่นไทยเขาถูกนำเข้ามาครับผมเขาถูกนำเข้ามาตั้งแต่120 ปีที่แล้วตอนที่ผมสืบ literature นะครับก็พบว่าเขาถูกนำมาแล้วก็ปลูกทางภาคเหนือก่อนตอนแรกนะแล้วก็เริ่มลงไปเจริญเติบโตแถวๆดำเนินสะดวกแล้วก็บ้านแพร้วผมก็ตามตามที่อยู่ของเขาแล้วก็เลยมีช่วงหนึ่งก็ไปทำงานกับกลุ่มเกษตรกรที่บ้านแพร้วเพื่อไปขอร้องให้เขาปลูกองุ่นโดยไม่ฉีดสารเคมีเพื่อที่จะซื้อองุ่นเขามาทำงานวิจัยไม่ประสบความสำเร็จครับผมก็เลยต้องขอปลูกเองนะครับลองจินตนาการนักชีวฟิสิกส์ปลูกองุ่นมันก็จะได้ประมาณแค่นี้แหละครับผมเนี่ยมันก็เกษตรก็รู้จักดีเกินเนาะดีมากเกินอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมมีพื้นฐานเกษตรกรมาก่อนนะแต่ผมก็รู้อย่างนั้นนะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรผมก็เลยทำไปตามยถากรรมครับองุ่นผมก็มีฤดูกาลที่สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างแต่เขาก็เป็นต้นเชื้อให้ผมได้ศึกษาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันตอนที่2-3 ปีที่ผ่านมาตายหมดเลยเหลือเหลือไม่กี่ต้นก็ตายหมดเลยอันนี้ก็เลยเป็นภาพอดีตที่เล่าให้ฟังนะครับผมทำไมถึงเอาภาพนี้มาให้ดูพืชพืชที่อยู่ในประเทศไทยพืชที่อยู่ในประเทศไทยผมว่าหยิบพืชชนิดใดมาศึกษาก็น่าสนใจไปหมดนะเราโชคดีนะเราเกิดมาบนความร่ำรวยของธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติที่มีแต่เราไม่ค่อยรู้ว่าต้องใช้ประโยชน์เขายังไงอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องถนอมเขายังไงส่งต่อให้ลูกหลานยังไงเราก็ไม่ค่อยเข้าใจมันก็เลยถูกทำลายไปเยอะๆไปเรื่อยเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่เรารู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายผมก็ได้ทำสวนพวกนี้ครับผมหลังจากที่องุ่นผมตายผมก็เริ่มปลูกผักปลูกหญ้าไปตามยถากรรมนะครับก็เริ่มมีต้นไม้หลากหลายชนิดขึ้นบ้างอันนี้ก็เป็นแลบวิจัยที่เกิดขึ้นที่บ้านผมที่พิจิตรนะอันนี้ก็เป็นเมื่อนานแล้วล่ะก็ตอนตั้งแต่ปี2000นะประมาณนั้นแต่นั้นก็อันนี้ก็ที่บ้านผมก็เสียสละที่จะเอาพื้นที่บ้านมาทำห้องแลบให้ผมไปทำแลบอันนี้ต้องขอบคุณครอบครัวพ่อแม่ที่เข้าใจว่าลูกชายทำอะไรไม่เป็นก็เลยต้องทำอย่างนี้นะครับก็ผมก็เลยได้ไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้ผมก็ตอนที่เราได้ห้องแลบที่เนี่ยครับผมก็ไปพัฒนากระบวนการหมักไวน์ที่เป็นโลโก้เทคโนโลยีจริงๆEnology เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ส่วนใหญ่แล้วเราซื้อเข้ามาเนาะเรานำเข้ามาเราไม่มีเองอยู่ในบ้านเรานะเราซื้อเทคโนโลยีทั้งองค์ความรู้และอุปกรณ์ทุกอย่างมาจากเขาหมดรวมถึงยีสต์ที่เราใช้ด้วยผมก็เคยสงสัยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแต่สิ่งที่ผมทำก็คือผมก็เริ่มต้นจากพวกเขาเหมือนกันแต่ผมคิดว่าผมจะไม่ยินดีที่จะปรับสิ่งแวดล้อมในห้องแลบผมให้เหมือนกับตะวันตกบ้านเราตื่นนอนตอนเช้าอุณหภูมิเย็นสุดถ้าเป็นภาคเหนือก็ดีหน่อยเนาะมันก็อย่างเมื่อเช้าก็16 องศาที่บ้านผมบนดอยผมว่าผมก็ดีใจนะก็ไม่ร้อนเกินมันเลยทำให้ผมตื่นยังไม่หลับเพราะจริงๆผมยังไม่ได้นอนนะใช่ไหมผมก็ยังตื่นอยู่แต่ว่าถ้าเป็นบ้านผมที่พิจิตรนะตื่นนอนตอนเช้ามัน24 องศาแล้วนะมันก็ร้อนอยู่ใช่ไหมครับเทคโนโลยีการหมักไวน์จริงๆของทั่วๆไปทั่วโลกเนี่ยเขาเริ่มต้นหมักไวน์ที่อุณหภูมิ18 องศาครับผมแล้วกระบวนการหมักไวน์เขาจะไปยุติที่42 องศาเซลเซียสอันนี้เป็นเทคโนโลยีมาตรฐานที่เขาทำกันที่เขาเรียก Enology ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ผมก็มานั่งดูพอดีผมเป็นนักเรียนเก่าที่ไปเรียนที่ฝรั่งเศสเนาะผมก็เลยได้คุ้นเคยกับกระบวนการพวกนี้อยู่บ้างเพราะว่ามีโอกาสไปอยู่ในครอบครัวที่เขามีกิจการพวกนี้แล้วผมก็ไปเรียนรู้ด้วยสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือกระบวนการสกัดที่เขาพูดถึงเนี่ยหรือการหมักไวน์จริงๆแล้วมันไม่ใช่การทำน้ำเมานะมันคือการสกัดสารจากธรรมชาติด้วยวิธีการทางธรรมชาติที่เราเรียกกันว่าสกัดโดยกระบวนการทำให้เน่าหรือ biodegradation คือทำให้มันแยกแตกออกจากกันและได้เป็นโมเลกุลเดียวๆซึ่งมันเป็นองค์ความรู้ที่มีความน่าสนใจมากถ้าสังเกตนะเพื่อนๆผมที่เป็นนักเคมีนักอะไรทั้งหลายของนักเนี่ยที่เขาใช้กระบวนการศึกษาเรื่องพวกนี้ถ้าไปคุยกับเขาจมูกเขาจะไม่ได้กลิ่นแล้วก็จะมีปัญหานู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเพราะว่าเทคโนโลยีที่เขาใช้ทั้งหมดเขาสกัดโดยใช้โซเวนต์ออร์แกนิกอยู่นี่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนผมจะมาโวยวายผมอีกรอบอาจารย์อย่าโมโหนะคือคือกระบวนการพวกนี้คือมันใช้โซเวนต์ออร์แกนิกซึ่งมันเป็นพิษใช่ไหมครับต้นทุนก็สูงผมก็มานั่งมองว่าทำไงผมจะได้โมเลกุลที่ผมต้องการโดยไม่ต้องใช้สารเคมีออร์แกนิกพวกสารออร์แกนิกไม่ได้หมายถึงปลูกออร์แกนิกนะครับแต่เป็นสารละลายอินทรีย์เป็นตัวทำละลายอินทรีย์ที่เอามาใช้สกัดสารมันเป็นพิษครับผมก็เลยเริ่มต้นจากการหมักไวน์ก็สิ่งที่ผมทำก็ผมเก็บองุ่นผมโชคดีที่ผมสนใจองุ่นเนาะผมก็เก็บองุ่นมาทำให้เน่าแต่องุ่นเน่ามันเป็นองุ่นเน่าการเน่าขององุ่นเป็นการเน่าดีเนาะมันไม่เหม็นครับผมมันมีกลิ่นหอมอะมันมีกลิ่นหอมคือกระบวนการหมักเนี่ยมันหอมแล้วผมก็เริ่มคัดเลือกยีสต์ที่สามารถทนสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในบ้านเราได้เอาเข้าจริงมันก็คือยีสต์ท้องถิ่นเนาะซึ่งสามารถตื่นขึ้นมา24องศายังมีชีวิตอยู่แล้ววันไหนมันร้อนอุณหภูมิข้างนอก38องศาในถังหมักผมขึ้นไป60-70มันยังอยู่ได้อย่างเงี้ยครับผมมันเลยทำให้กระบวนการหมักของผมเดินหน้าต่อไปได้ผมก็เลยได้ใช้กระบวนการนี้ครับในการสกัดสารเพื่อเอามาศึกษาฤทธิ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนาะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมทำงานวิจัยสารธรรมชาตินะครับก็จริงๆก็เป็นเวลานานถึงปี39จริงๆอ่ะถ้าเป็นภาษาพุทธศักราชนะครับก็นานอยู่ครับปัจจุบันลงห้องแลบนี้ไม่ได้ถูกใช้นะครับเพราะผมขึ้นมาอยู่เชียงใหม่ก็เลยไม่มีใครใช้ครับก็เดี๋ยวอาจจะได้กลับไปใช้กันใหม่อีกรอบหนึ่งตอนที่ทุกอย่างเซตเทิลดีนะครับผมมาดูสิถ้าเราศึกษาโมเลกุลชีวภาพหรือสารธรรมชาติที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในกระบวนการซ่อมและฟื้นฟูสุขภาพหรือใช้รักษาอาการบางอย่างหรือทำให้กระบวนการบางอย่างก็หายไปก็ได้เช่นเดียวกับกระบวนการรักษาทางอะโรพาธีเขามีโมเดลของการศึกษาอยู่ครับผมอันนี้เป็นโมเดลที่ใช้กันทั่วไปเป็นมาตรฐานเลยนะครับจากการศึกษาแบบนี้ครับผมเขาก็เลยบอกกันบอกว่าสารธรรมชาติที่มีอยู่ไม่น่าสนใจเลยนะ1ฤทธิ์ก็ไม่สม่ำเสมอไม่ดีฤทธิ์อ่อนแล้วก็ในบางครั้งมีพิษไม่พึงประสงค์ได้ด้วยมันก็เลยเป็นที่มาบอกว่าเอ้ยระวังนะสารธรรมชาติที่มาจากพืชจากอะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะเห็นไหมในความเป็นจริงมันคืออะไรนะในความเป็นจริงแล้วการศึกษาแบบนี้อันนี้ด้วยความที่เราไม่เข้าใจแล้วเราก็ไปทำพอทำเสร็จแล้วเราก็บอกว่าของเขาไม่ดีอันเนี้ยผมปากไม่ดีนะที่พูดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันทำให้รู้สึกได้ว่านักวิทยาศาสตร์ไม่เข้าใจบางเรื่องไปแตะแล้วก็ไม่ลงลึกแล้วก็บอกว่าไอ้สิ่งที่ดูอยู่ไม่แมชไม่ดีแล้วก็ตั้งไครทีเรียไว้ซะเต็มไปหมดเลยดูนี่ครับเขาบอกว่ากระบวนการต่างๆเหล่านี้มีข้อจำกัดเต็มไปหมดมันไม่น่าจะเอามาใช้ทำอะไรได้หรอกแต่ลองพิจารณาคำพูดต่อไปนี้เอาเข้าจริงโมเลกุลที่ใช้เป็นยาที่อยู่ในเซมิซินเทติกทุกตัว
lead compound มาจากสารธรรมชาติทั้งหมดเลยหมายความว่ายังไงถ้าอยู่ใช้ lead compound ความหมายก็คือธรรมชาติสร้างมาให้อยู่เนี่ยแต่อยู่กับบอกว่าธรรมชาติไม่ถูกต้องผมว่ามันน่าจะมีบางอย่างอื่นที่พูดมากกว่าเนื้อหาที่เป็นแฟกต์ของระบบเราก็เลยเริ่มมีคนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็เลยเริ่มบอกว่าโอเคผมไม่อยาก follow สิ่งที่คุณกำหนดนะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ผมนอกกรอบอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันผมก็เลยบอกว่าโอเคไอ้ที่คุณบอกว่ามันไม่ดีเนี่ยคุณบอกว่าใช้ถ้าจะเจอยาหรือเจอสารที่ใช้รักษาโรคเนี่ยเริ่มต้นจาก 5,000 โมเลกุลคัดเลือกมาเหลือ1โมเลกุลเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยเป็น30 ปีทุนหลายบิลเลียนดอลลาร์มากซับซ้อนใช้ผู้เชี่ยวชาญมากมายแต่เราลืมเรื่องหนึ่งไปว่าจริงๆแล้วสารธรรมชาติเนี่ยอยู่กับชีวิตพวกเรามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยนะครับเนาะแล้วเขาก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้บรรพบุรุษเรารอดจนกระทั่งมีเราต่อมาทุกวันนี้ใช่ไหมครับในความเป็นจริงแล้ว toxicology ถูกศึกษามายาวนานแค่ไหนอะไรที่ทำให้เราไม่พูดถึงสิ่งเหล่านี้ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ผมไม่ขอเดินตามสิ่งที่คุณกำหนดเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างกระบวนการศึกษาสารจากธรรมชาติตามเงื่อนไขต่อไปนี้เราไม่เริ่มจากเคมีปกติที่คุณทำเราไม่เริ่มจากชีวเคมีที่เป็นส่วนๆเราไม่เริ่มจากระบบเซลล์ที่คุณทำเซมิเซลล์ไลน์เซลล์ปกติดีไม่ปกติดีก็ไม่รู้จนกระทั่งไปถึงหนูกระต่ายอะไรของเขาเราจะไม่มองอย่างนั้นเราบอกว่าผมอยากสนใจอย่างนี้แหละแต่จะ identify intracellular drug target ให้ได้ก่อนโดยใช้เซลล์ซิสเต็มที่เรามีเพื่อเข้าใจใช้องค์ความรู้ของท้องถิ่นภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่ใช้และมีอยู่มาประกอบทำให้เราได้เข้าใจและคาดถึงผลที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเราจะเริ่มมาทางนี้ครับเราก็จะเริ่มไปดูว่ากระบวนการทั้งหลายเนี่ยเขาจะเดินหน้าต่อไปถึงกระบวนการทางคลินิคอลยังไงคือเราก็เริ่มทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งงานเราก็เริ่มพิมพ์มาเรื่อยๆช่วงหนึ่งสิ่งที่เราดีใจก็คือเราทำมาถึงตรงนี้ครับผมเนี่ยถึง preclinical ซึ่งเราใช้เวลาสั้นกว่าฟากนี้5 เท่าแล้วโมเลกุลเราก็ออกฤทธิ์ตั้งแต่ถ้าดูในระดับเซลล์จนกระถึงในระดับสิ่งมีชีวิตไปในทิศทางเดียวกันที่น่าสนใจเราเลยโพสต์ว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะพูดถึงสารธรรมชาติเราน่าจะต้องพูดถึงไบโอมาร์เกอร์ที่เหมาะสมกับเขานะไม่ใช่ไบโอมาร์เกอร์ที่ใช้ประเมินโรคไบโอมาร์เกอร์ที่ผมพูดก็อย่างเช่นในกรณีที่ผมโพสต์สักครู่ที่ผ่านมาก็คือพฤติกรรมเซลล์ความสุขสมบูรณ์ของระบบต่างๆเป็นต้นนะครับเราก็จะได้เห็นอันนี้ผมก็เลยเลือกศึกษาของสารกลุ่มหนึ่งที่อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็คือเป็นสารโพลีฟีนอลที่เราเจออยู่ในโมเลกุลที่มาจากพืชชั้นสูงในบ้านเราพืชชั้นสูงของผมหมายถึงพืชที่มีท่อลำเลียงทั้งหมดนะครับพืชที่มีท่อลำเลียงที่เราศึกษากันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆก็จะเป็นองุ่นที่ผมเล่าให้ฟังเนาะก็จะมีมะเม่าแล้วปัจจุบันเราเริ่มสนใจที่จะศึกษาพืชอีกหลากหลายชนิดแล้วก็ทำไลบรารีที่เรากำลังทำกันอยู่นะครับพวกสารพวกนี้ครับผมสิ่งที่เราสนใจก็คือถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราพบพืชกลุ่มนี้มันจะมีสารกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกโพลีฟีนอลมันก็คือพวกสารกลุ่มที่มีแอลกอฮอล์กรุ๊ปอยู่ในโมเลกุลเนาะหลายตำแหน่งครับผมโพลีฟีนอลกลุ่มโพลีฟีนอลที่เราสนใจเนี่ยโดยทั่วๆไปก็ไม่ใช่จะมีแต่เราสนใจนะครับทั่วโลกเขาก็สนใจเหมือนกันแล้วเขาก็ศึกษากันเป็นเรื่องเป็นราวมากเหมือนกันตอนที่เราสนใจเนื่องจากผมเคย
ดูโครงสร้างสัมพันธ์กับกิจกรรมของโมเลกุลมาก่อนผมก็เริ่มจากสำรวจโครงสร้างทางเคมีของสารคราวนี้เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวกเรามักจะถูกบอกว่าโมเลกุลกลุ่มหนึ่งมีกิจกรรมเหมือนกันเช่นโพลีฟีนอลถ้าเป็นโพลีฟีนอลออกฤทธิ์เหมือนกันแต่โพลีฟีนอลมีเป็น 5,000 โมเลกุลโครงสร้างทางเคมีนะครับจริงๆแล้วเราไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้เราจะต้องพิจารณาทีละโครงสร้างเคมีทีละโครงสร้างเคมีแล้วรู้ว่าโครงสร้างเคมีแต่ละแบบเนี่ยเขาถูกเก็บออกมาอย่างไง preserve เขาอย่างไรเพื่อที่เขาจะออกฤทธิ์ได้อย่างคงที่และเหมือนเดิมเราเริ่มต้นจากการศึกษาโครงสร้างเคมีของเขาแล้วก็ดูส่วนที่เป็นนิวเคลียสของโมเลกุลแล้วก็เริ่มสนใจโมเลกุลกลุ่มที่เขามี substitution หรือเกิด derivative ทั้งหลายนะครับแล้วก็หาตำแหน่งที่เราเรียกว่าตำแหน่งออกฤทธิ์แล้วก็ซึ่งเราพบว่าโพลีฟีนอลกลุ่มที่เราสนใจแล้วก็พบเยอะในบ้านเราเนี่ยมันเป็นกลุ่มฟลาโวนอยด์เป็นฟลาโวนอยด์เนี่ยเราก็จะเห็นเขามีริง A ริง B แล้วก็ริง C อยู่เนี่ยนะครับเนาะแล้วก็เราพบว่าถ้าเราไล่โครงสร้างส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะพบว่าถ้าเราเห็นตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งที่ผมชี้ว่า2 3เนี่ยถ้าเราเห็นตำแหน่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงหมู่ที่ไป substitute เราจะเห็นว่าเขามีฤทธิ์ชักนำให้เซลล์ที่บาดเจ็บเซลล์เครียดเซลล์ที่ไม่ตอบสนองต่อโปรแกรมตายกลับเข้าสู่โปรแกรมตายได้อันนี้ครับแล้วถ้าเราดูด้านนี้ครับ ring B ถ้าเราดูตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับเราจะเห็นว่าสารกลุ่มนี้มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีความแรงสูงกว่าวิตามินอ E แต่เขาเป็นสารที่มีขั้วมากกว่าวิตามินอ E หน่อยหนึ่งเพราะนั้นเขาก็เลยละลายได้ในน้ำก็ได้ในไขมันก็ได้การออกฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็เลยทำได้กว้างขวางมากขึ้นก็คือสามารถเกิดในลิปิดเฟสหรือว่าในเอควสเฟสก็ได้นะครับแล้วเราพบอีกว่ามันไม่ใช่ตำแหน่ง binding หรือที่เราเรียกกันว่า active site เท่านั้นที่มันออกฤทธิ์ envelope ของโมเลกุลแรง envelope ของโมเลกุลมันก็ออกฤทธิ์ได้เช่นกันเช่นเขาทำหน้าที่เหมือนกับไฟโตเอสโตรเจนและเป็นอิมมูโนโมดูเลเตอร์อย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยเริ่มเข้าใจว่าโมเลกุลกลุ่มนี้เขาออกฤทธิ์ได้หลากหลายมากออกฤทธิ์ได้หลากหลายที่เราสนใจมากในกิจกรรมของเราก็คือ1เขาสามารถชักนำให้เซลล์ที่ผิดปกติเซลล์ที่เป็นโรคเซลล์ที่ไม่ตอบสนองต่อโปรแกรมตายกลับเข้าสู่โปรแกรมตายแบบ apoptosis ก็คือเป็นโปรแกรมตายตามธรรมชาติอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อเช้าก็คือถ้าเซลล์กลับเข้าสู่โปรแกรมตายตามธรรมชาติ1เซลล์ที่เกิดใหม่1จะมาจากสเต็มเซลล์ในภาวะสมบูรณ์นะครับ2เขาทำหน้าที่เป็นอิมมูโนโมดูเลเตอร์เราจะเริ่มเห็นเขาทำตอนที่เราพูดถึงอิมมูโนโมดูเลเตอร์หมายถึงเขาทำหน้าที่ปรับระบบสมดุลของภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์เนี่ยเขาเป็นระบบนะแล้วเขาทำงานประสานกันเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อเช้าจริงๆแล้วเซลล์เขาคุยกันเป็นระบบใช่ไหมครับเขาประสานกันเป็นระบบมีอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินได้ไหมไม่ได้ก็ไม่สมดุลขาดได้ไหมครับก็ไม่สมดุลตอนที่เราพูดถึงเขามีแอคชั่นเป็นอิมมูโนโมดูเลเตอร์เขาจะพบว่าถ้าขาดจะทำให้เพิ่มขึ้นถ้าเกินจะทำให้ลดลงเขาจะพากลับไปที่จุดสมดุลครับผมอีกแอคทิวิตี้หนึ่งที่เราเพิ่งพบอันนี้สดเลยก็คือเขาทำหน้าที่เป็น regulator ของสเต็มเซลล์ที่เราเรียก endogenous stem cell กระตุ้นให้สเต็มเซลล์ออกมา circulate อยู่ในระบบไหลเวียนของร่างกายมันก็เลยจะเห็นว่าเป็นไงนะถ้าเราพูดถึงสารกลุ่มนี้ก็จะเป็นไงครับผม1เขาชักนำให้เซลล์เครียดเซลล์เป็นโรคเซลล์บาดเจ็บกลับเข้าสู่โปรแกรมตายอันที่2เขาทำหน้าที่เป็นอิมมูโนโมดูเลเตอร์อันที่3เขาทำหน้าที่เป็นเรกูเลเตอร์ของระบบสเต็มเซลล์นะครับเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับมาดูครับ
สารกลุ่มนี้คนทั่วไปเขาศึกษากันในแง่มุมไหนบ้างโดยทั่วๆไปแล้วสารกลุ่มนี้พวกโพลีฟีนอลทั้งหมดเนี่ยนักวิจัยสนใจเขาในแง่มุมของ functional food functional food ก็คืออาหารที่คนกินเข้าไปที่นอกเหนือไปจากอาหารหลักเราใช่ไหมครับเขาก็จะมีฤทธิ์เชิงกิจกรรมที่เฉพาะหรือในบางครั้งเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการรักษาได้ด้วยนะครับอันนี้เราเรียก functional food หรือบางคนก็เรียกเขาว่าเป็น pharma food บางคนก็ไปเรียกเขาว่าเป็น super food บางคนก็เรียกว่าไฟโตฟู้ดหรือบางคนเรียกกันว่า therapeutic food ก็แล้วแต่เลยครับใครจะเรียกอะไรแต่ว่าเขาเป็นไงนะมีฟังก์ชันคือเขาเป็นมากกว่าอาหารที่เรากินปกติก็คืออาหารปกติก็คือมีอะไรบ้างนะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่ใช่ไหมครับอันนั้นคือกลุ่มอาหารจำเป็นที่เรากินอันนี้เขาเป็น functional food ครับเขาศึกษาในแง่มุมไหนอ่ะเขาสนใจที่จะแอพพลายเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารเช่นการจัดการรสชาติกลิ่นแล้วก็ให้คุณค่าทาง functional food อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับจริงๆแล้วสารกลุ่มนี้เนี่ยเขาคือถ้าทั่วๆไปเราจะรู้จักเขาในชื่ออันหนึ่งก็คือ phytochemicals เนาะ functional food อีกทีหนึ่งก็คือเขาเป็นอาหารนะครับแต่เป็นอาหารที่ไม่ใช่อาหารปกติที่เราทานกันเขาเป็นอาหารที่มีฤทธิ์เฉพาะหรือมีคุณสมบัติสำคัญนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราศึกษาโพลีฟีนอลกับสุขภาพเราจะพบว่าคนส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปเรื่องการป้องกันการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาพูดถึงเรื่อง4เรื่องนี้ครับก็คือมะเร็งเบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจอันนี้คือกลุ่มที่เขาศึกษากันเนาะจริงๆแล้วถ้าเราดูโพลีฟีนอลจริงๆเนี่ยโพลีฟีนอลคือโมเลกุลที่ทำ4เรื่องนี้ได้ดีมากเลยนะครับได้ดีมากที่เราพบที่ศูนย์วิจัยก็คือสารกลุ่มโพลีฟีนอลพวกนี้เนี่ยนอกจากเขาทำ4เรื่องเมื่อกี้เขาเป็น MDR agent MDR agent คืออะไรครับเขาทำหน้าที่ reverse เซลล์มะเร็งที่ดื้อยาแบคทีเรียที่ดื้อยาให้กลับมาตอบสนองต่อยาโดยเฉพาะกลุ่มการดื้อยาแบบหลายขนาดที่เราเรียกว่า multi-drug resistant นะครับดูนะครับเราเลย propose ให้ใช้โพลีฟีนอลไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็คือเหมาเป็น Family ไม่ได้ต้องดูทีละโครงสร้างนะครับให้ใช้ในการ overcome MDR นะครับแก้ปัญหาการดื้อยาดู target ของการดื้อยาครับผมจริงๆถ้าเราบอกว่าโมเลกุลกลุ่มนี้จะแก้ปัญหาการดื้อยาได้การดื้อยาที่เกิดขึ้นในคลินิกปัจจุบันเนี้ยมันเกิดขึ้นจาก1ยาที่ใส่เข้าไปหรือได้รับเข้าไปเซลล์มองเป็นสารพิษเขาเลยปั๊มทิ้งครับพอปั๊มทิ้งเป็นไงนะยาจะเหลืออยู่ในเซลล์น้อยไหมครับน้อยจนไม่สามารถจัดการอะไรเขาได้เลยเขาเลยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นไงนะมีสารพิษสูงได้อันนี้คือมันเป็นหนึ่งในกระบวนการป้องกันตนเองไหมครับนี่เป็นเรื่องปกตินะใครก็ไม่อยากตายก็คือกระบวนการป้องกันตัวเองของเขานะครับถ้าเขาทำหน้าที่ reverse multi-drug resistant เขาอาจจะเป็นยับยั้งไม่ให้เขาปั๊มยาออกหรือเขาทำหน้าที่เป็น modulator ก็ได้นะครับเขาน่าจะไปออกฤทธิ์ที่ไหนล่ะเขาน่าจะไปออกฤทธิ์ที่ไม่ตรงกับที่มันปั๊มทิ้งได้หรือไม่ถูกย่อยทิ้งได้เราเรียกว่าเข้าไปออกฤทธิ์ที่อาจจะไปแทรกอยู่ที่เมมเบรนทำให้เมมเบรนของเซลล์เป็นไงนะผิดไปจากปกติอันนี้มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่ถ้ากระบวนการนี้เกิดขึ้นสเปกซิฟิกไหมไม่สเปกซิฟิกมันก็จะทำให้เกิดกับเซลล์ทั่วไปมันก็เกิดพิษเหมือนกันแหละใช่ไหมครับ
หรืออีกอันหนึ่งก็คือเขาไปที่ intracellular organelles เช่นไปยับยั้งการคลายเกลียวของ DNA หรือไปที่ไมโตคอนเดรียยับยั้งไม่ให้ไมโตคอนเดรียที่แข็งป้องกันตัวเองไว้เนี่ยให้เขากลับมาทำงานพอเขากลับมาทำงานเซลล์ก็เริ่มรู้ว่าเขาต้องกลับเข้าสู่โปรแกรมตายเขาเลยกลับเข้าสู่โปรแกรมตายได้เองอันนี้เราเรียกกันว่าเขาชักนำให้เซลล์กลับเข้าสู่โปรแกรมตายแบบ apoptosis ผ่าน mitochondrial pathway ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็น intrinsic pathway เป็น pathway การตายตามธรรมชาติที่อยู่ในเซลล์เซลล์มีตำแหน่งหรือที่เราเรียกว่าตำแหน่งออกฤทธิ์หรือโปรแกรมควบคุมการตายของเขาเนี่ยจะสามารถทำงานได้ผ่าน2วิธีหลักๆนะครับวิธีที่1ก็คือเขาถูกกระตุ้นได้จากภายนอกคือเซลล์เขาเมื่อเช้ามีเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์ใช่ครับมีโปรตีนใช่ไหมครับข้างโปรตีนที่ผมบอกว่าเขาใช้รับสัญญาณเนี่ยเราเรียกรีเซพเตอร์ใช่ไหมครับในเซลล์ทุกชนิดเนี่ยเขาจะมีโปรตีนกลุ่มนี้อยู่เราเรียกว่า dead domain คือคอยรับสัญญาณตายบอกให้ตายถูกบอกให้ตายอันนี้รับจากข้างนอกกับอีกอันหนึ่งก็คือมีภายในเซลล์เราเรียก intrinsic เมื่อกี้นะครับเขาคือไมโตคอนเดรียเขาเป็นแหล่งสะสมสารพิษทั้งหมดเลยถ้าเขาปล่อยออกมาเขาจะไปชักนำให้เซลล์กลับเข้าสู่โปรแกรมตายมี2แบบนี้คราวนี้ถ้าเราพูดถึงฤทธิ์ของโมเลกุลพวกนี้ถ้าไปออกฤทธิ์ที่พลาสมาเมมเบรนถ้าไปแทรกอยู่ไม่สเปกซิฟิกไม่ดีแน่ถ้าเขาออกฤทธิ์ไปชักนำให้เซลล์ตายแต่ออกฤทธิ์ที่ด้านนอกเนาะ outer leaflet เนี่ยหรือด้านนอกของเซลล์เนี่ยเซลล์ก็มีกระบวนการบอกผมไม่ถึงอายุไขอะผมไม่อยากตายจะมาบอกให้ผมตายผมก็ไม่ตายเขาเลยปิดรีเซพเตอร์ปิดเลยคราวนี้ทำงานไหมไม่ทำงานกระตุ้นก็ไม่ได้เหลืออันเดียวที่เป็นไปได้ที่พอจะไหวหน่อยก็คือส่งเข้าไปยังไมโตคอนเดรียคราวนี้เราจะส่งโมเลกุลไปในไมโตคอนเดรียมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องค้นและต้องหาให้เจอว่ามันต้องทำยังไงเราถึงจะส่งเข้าไปที่ไมโตคอนเดรียได้ดูนะครับอันนี้คืออย่างที่ผมว่าเมื่อกี้เนาะถ้าเราส่งไปที่ไมโตคอนเดรียก็คือเป็นไงนะเขาจะมีแนวโน้มที่จะชักชวนให้เซลล์กลับเข้าสู่โปรแกรมตายได้เข้าไปยังไงอะแรกสุดเราต้องคัดเลือกก่อนเขาต้องเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ก่อนและเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ต้องแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปข้างในได้ก่อนพอเขาเข้าไปข้างในเสร็จเขาเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมครับพอเข้าไปภายในเซลล์เลยทำให้สารต้านอนุมูลอิสระภายในเซลล์ลดลงอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับไมโตคอนเดรียต้องทำงานไหมครับต้องทำงานเพราะว่าสารอนุมูลอิสระในภาวะทั่วๆไปเขาสำคัญมากเลยนะทุกปฏิกิริยาชีวเคมีในร่างกายมนุษย์ถูกทริกเกอร์หรือถูกบอกเนี่ยถูกกระตุ้นอย่างเงี้ยด้วยสารอนุมูลอิสระสารอนุมูลอิสระสำคัญมากการได้รับสารต้านอนุมูลอิสระก็สำคัญแต่ต้องได้รับได้ถูกเรื่องถูกราวด้วยนะเพราะอาจจะเกิดผลในทางที่ไม่ดีด้วยก็ได้นะครับคราวนี้ตอนที่เขาเข้าไปข้างในแล้วทำให้สารต้านสารอนุมูลอิสระลดลงอย่างรวดเร็วสิ่งที่ตามมาก็คือกระบวนการทางชีวเคมีมันต้องใช้ใช่ไหมครับไมโตคอนเดรียก็เลยเริ่มทำงานใช่ไหมครับด้านในของไมโตคอนเดรียปกติมันจะมีประจุเป็นลบแต่ตอนที่มันไม่ค่อยทำงานประจุความเป็นลบของมันก็ลดลงนิดหน่อยมันก็เลยทำงานน้อยลงเซลล์เป็นโรคทั้งหลายโดยเฉพาะเซลล์มะเร็งเขาก็เลยไม่ค่อยใช้พลังงานจากการหายใจผ่านไมโตคอนเดรียเขาเลยไปใช้กระบวนการหมักแทนก็คือใช้กระบวนการหมักที่ไซโตพลาซึมแทนเนาะเขาก็เลยบอกว่าอย่ากินน้ำตาลนะถ้าเป็นมะเร็งเห็นไหมเพราะว่า
เดี๋ยวมันจะไปเป็นอาหารให้เซลล์แล้วก็ไปเซลล์ใช้หายใจใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกกรณีนะจริงๆแล้วไมโตคอนเดรียของเซลล์มะเร็งก็เป็นนะเขาแข็งเขาก็ไม่ค่อยทำงานเพราะเขาป้องกันไม่ให้ตัวเขาเองกลับเข้าสู่โปรแกรมตายเพราะเขาไม่ถึงอายุไขเขาไม่กลับเข้าสู่โปรแกรมตายเราก็เลยบอกว่าเราหาสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอิเล็กตรอนไหลได้ในวงวงแหวนเขานะครับเมื่อกี้เห็นโครงสร้างฟลาโวนอยด์ผมไหมครับเห็นนี้ไหมครับเห็นที่ขีด2ขีดนะครับภาษาทางวิทยาศาสตร์เราเรียกกันว่าเป็นอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ได้เนาะมันก็เลยจะมีอิเล็กตรอนเยอะอันนี้สารกลุ่มนี้ก็เลยเป็นไงนะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะพอเขาเป็นแบบนี้ครับเขาเลยเข้าไปในเซลล์ได้เขาเข้าไปที่ไมโตคอนเดรียถ้าอิเล็กตรอนเขาไหลอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เนี่ยไมโตคอนเดรียเขาพรีเซิร์ฟตัวเขาไว้ก็คือป้องกันไม่ให้อิเล็กตรอนมันไหลเพราะว่าอิเล็กตรอนไหลคือการหายใจใช่ไหมไม่ป้องกันไม่ให้มันไหลแล้วก็แข็งอยู่อย่างนี้ฮะมันไม่ตายสารกลุ่มนี้เข้าไปอิเล็กตรอนที่ถูกบล็อกอยู่เนี่ยมันไปเชื่อมทำให้อิเล็กตรอนไหลได้เพราะมันมีอิเล็กตรอนที่ไหลได้นะเขาเป็นสะพานอิเล็กตรอนนะเลยทำให้อิเล็กตรอนไหลในไมโตคอนเดรียพออิเล็กตรอนไหลในไมโตคอนเดรียได้ไมโตคอนเดรียก็กลับมามีพลังงานเพิ่มขึ้นเริ่มทำงานพอเริ่มทำงานและขยับได้สารที่ชักนำให้เซลล์กลับเข้าสู่โปรแกรมตายก็มาจากไมโตคอนเดรียนะครับก็หลุดออกมาแล้วเข้าไปในไซโตพลาซึมแล้วทำให้โปรแกรมตายเริ่มทำงานอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะแต่คราวนี้ทำยังไงมันถึงจะเป็นอย่างนั้นได้กลับมานะครับเราก็เริ่มต้นจากอย่างนี้ครับถ้าเรารู้อย่างนี้ถ้าเราจะคัดเลือกโมเลกุลนะครับเราเริ่มต้นจากอันที่1ตรวจก่อนว่าสารที่เรามีอยู่เนี่ยเขาสามารถเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้จริงไหมในความเป็นจริงสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอิเล็กตรอนเยอะๆครับเขาสามารถให้อิเล็กตรอนได้ด้วยเขาก็เลยไปกระตุ้นtranscription factor กลุ่มหนึ่งเราเรียกว่า NF-κB ที่อยู่ในไซโตพลาซึมพอมันเกิดoxidation transcription factor มันเป็นแฟกเตอร์ที่กระตุ้นการแสดงออกของยีนครับ NF-κB เป็น transcription factor กลุ่มที่ควบคุมความผิดปกติของเซลล์การดื้อยาแล้วก็การเพิ่มจำนวนที่ผิดปกติพวกนี้ครับผมเนี่ยถ้าเขาทำอย่างนี้แล้วเขาไปอยู่ที่โปรโมเตอร์ของยีนแล้วกระตุ้นให้เกิดการเอ็กซ์เพรสของยีนกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ1ถ้าดื้อยาก็จะเป็นไงนะก็จะถูกเรกูเลตถ้าทำงานผิดปกติก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้หรือกลับเข้าสู่โปรแกรมตายตามธรรมชาติไปเราก็จะโมเลกุลกลุ่มที่เราคัดเลือกมาก็จะน่าสนใจไหมน่าสนใจอันที่1นะครับอันที่2เราก็วัดเขาโดยตรงเลยว่าเขาควรจะไปที่ไหนควรจะไปที่ในไซโตพลาซึมให้ได้นะไปที่ไมโตคอนเดรียนะแล้วก็ศึกษาโครงสร้างของเขาสัมพันธ์กับกิจกรรมที่เขาทำแต่ปัญหามันเกิดครับมันไม่เคยมีใครวัดสารอนุมูลอิสระภายในเซลล์ได้เซลล์มันก็เล็กกระจิตนิดเดียวใช่ไหมครับโมเลกุลยิ่งเล็กกว่านั้นอีกไหมฮะเล็กกว่านั้นอีกเนาะยิ่งน้อยกว่านั้นอีกคนก็พยายามทำมันก็ทำไม่ถึงไหนกันสักทีผมก็พยายามนี่แหละครับจนผมรู้ว่าเราจะวัดสารอนุมูลอิสระในในเซลล์และไมโตคอนเดรียได้ยังไงแล้วก็รู้ต่อไปอีกว่าผมจะวัดการทำงานของไมโตคอนเดรียโดยวัดความต่างจากเมมเบรนไมโตคอนเดรียได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเริ่มแรกเรามาดูว่าผมจะคัดเลือกโมเลกุลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระผมก็เอาโมเลกุลไปฉายรังสีฉาย UV แล้วก็สร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นเสร็จแล้วผมก็
ดูว่าเขาโมเลกุลเหล่านั้นสามารถที่จะจัดการสารอนุมูลอิสระได้ไหมนะครับเทคโนโลยีที่เรามีที่ศูนย์วิจัยเนี่ยเราสามารถสร้างสารอนุมูลอิสระเหมือนอยู่ในร่างกายเราได้เกือบทุกสปีชีส์เลยทุกชนิดเลยแต่เราเลือกเฉพาะกลุ่มที่เป็น ROS Reactive Oxygen Species คือโมเลกุลที่มีออกซิเจนเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเราก็เลือกมานะครับเสร็จแล้วเราก็ดูฤทธิ์เราก็เห็นฤทธิ์ของโมเลกุลเป็นแบบนี้เห็นไหมครับถ้าโมเลกุลกลุ่มนี้เป็นแบบนี้ถ้าเขาได้รับอิเล็กตรอนเกินเขาจะเลื่อนมาเป็นแบบนี้แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแล้วก็ออกฤทธิ์และในบางกลุ่มมันสามารถย้อนกลับได้ด้วยเขาเกิดไปข้างหน้าและย้อนกลับได้ด้วยโมเลกุลตั้งต้นจริงๆอ่ะในบางกลุ่มของโมเลกุลเราพบว่าเขาออกฤทธิ์ดีมากแต่ถ้าเกิดกระบวนการเหล่านี้แล้วไม่ออกฤทธิ์แล้วในบางโมเลกุลเราพบว่าต้นทางไม่ออกฤทธิ์ครับผมจะออกฤทธิ์ก็ต่อเมื่อเป็นแบบนี้หรือเป็นแบบนี้เราก็เริ่มได้ไลบรารีฮะเราก็เริ่มเก็บไว้ว่าเราจะคัดเลือกยังไงนะครับผมก็เลือกโมเลกุลที่เราศึกษาทั้งหมดดูกับสารอนุมูลอิสระที่สร้างขึ้นเกือบทั้งหมดเลยแล้วก็คัดเลือกเอาโมเลกุลกลุ่มที่ดูแล้วน่าสนใจที่สามารถทำงานกับเซลล์ได้นะครับพอได้โครงสร้างเสร็จสิ่งที่สำคัญมากที่สุดของกระบวนการศึกษาพวกนี้ก็คือถ้าเราทำแลบอย่างเดียวทั้งหมดเนี่ยผมน่าจะใช้เวลาหลาย10 ปีกว่าจะได้ข้อมูลประเภทนี้ผมเลือกเลือกโมเลกุลที่มีโครงสร้างสัมพันธ์กันเสร็จเรียบร้อยผมศึกษาฤทธิ์ศึกษาคุณสมบัติทางเคมีฟิสิกส์เรียบร้อยผมก็เริ่มหาพารามิเตอร์เชิงโมเลกุลอย่างเงี้ยครับผมแล้วผมก็เริ่มได้สมการเพื่อที่จะ predict ว่าหน้าตาโมเลกุลประเภทนี้คุณสมบัติของเขาจะมีคุณสมบัติเชิงเคมีฟิสิกส์โดยเฉพาะค่าไลโปฟิลิซิตี้ก็คือค่าการละลายในไขมันความหมายก็คือเขามีศักยภาพจะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปข้างในได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นออริจินอลนะอันนี้ที่ผมทำเนี่ยเราก็เลยได้วิธีคัดเลือกโมเลกุลแล้วเราก็รู้ว่าควรทำยังไงนะครับเสร็จแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือโมเลกุลที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยตอนที่เราทานอาหารใช่ไหมครับโมเลกุลเหล่านี้จะถูกดูดซึมเข้าไปในทางเดินอาหารจากทางเดินอาหารไปที่เลือดใช่ไหมครับเขาจะไปเจอกับโปรตีนกลุ่มหนึ่งเราเรียกอัลบูมินซึ่งมันเป็นโปรตีนโมเลกุลใหญ่ที่อยู่ในเลือดเขาจะไปจับกับพวกนี้ครับแล้วอัลบูมินมันก็อยู่ในหลอดเลือดใช่ไหมครับเขาก็ไหลเวียนไปทั่วร่างกายเขาจับแล้วปล่อยเขาค่อยๆปล่อยครับเขาเลยเหมือนกับเป็นเหมือนรถจ่ายน้ำอ่ะค่อยๆจ่ายไปทีละหน่อยละหน่อยมันก็เลยไม่ถูกกำจัดทิ้งอย่างรวดเร็วใช่ไหมแล้วเราก็มาหาว่าโมเลกุลกลุ่มที่จับและปล่อยได้พอดีเนี่ยมันเป็นสัมพันธ์กันแบบนี้เป็นกลุ่มไหนบ้างแล้วเราก็คัดเลือกโมเลกุลกลุ่มนั้นมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้เราก็เริ่มมาดูนะครับอันนี้เป็นแบ็กกราวด์อันนี้ผมไม่ใช่ของผมนะผมเอามาเล่าให้ฟังครับผมก็เราก็เริ่มรู้ว่าโอเคการเกิดสารอนุมูลอิสระในระบบเนี่ยตอนที่เขาเกิดที่ไมโตคอนเดรียมันก็จะมีพวกนี้เต็มเลยแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ระบบไมโตคอนเดรียเกิดสารอนุมูลอิสระสูงเกิดภาวะเครียดสูงเขามีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหากับเซลล์โดยเฉพาะถ้าไมโตคอนเดรียเสียสภาพเซลล์ก็จะกลับเข้าสู่การตายซึ่งการตายในบางกรณีเป็นการตายที่ทำให้เกิดพิษเช่นตายแบบถูกทำให้ตายเขาจะปล่อยสารที่เป็นพิษออกมาครับเราเรียกพวกapoptotic inducing factor ทั้งหลายหรือว่า tumor necrotic factors อะไรพวกนั้นจะทำให้เกิดภาวะอักเสบในระบบครับผมคณิตสารที่เราทำเนี่ยเราก็เลยมองว่าทำยังไงจะส่งเข้าไปที่ไมโตคอนเดรียแล้วทำไงเราถึงจะรู้ว่าเขาลดสารอนุมูลอิสระไมโตคอนเดรียเราก็เริ่มมีคำถามเยอะเลยครับเริ่มไล่มาเรื่อยๆนะครับอันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจเขานะครับมันลึกไปหน่อยครับมาดูนี้ครับผมเริ่มมองว่าทำไงผมถึงจะวัดสารอนุมูลอิสระในไมโตคอนเดรียในภายในเซลล์และไมโตคอนเดรียได้ผมมีความรู้เมื่อกี้ฮะเซลล์เห็นไหมเซลล์มีชีวิตผมรู้เรื่องเซลล์มีชีวิตแล้วผมเริ่มรู้ว่าข้างในเซลล์เนี่ยมันอยู่กันเป็นส่วนๆ
แล้วเขาถูกกั้นไว้เป็นส่วนๆและเขาต้องมีพื้นที่ของเขาพอดีอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ผิดที่ได้ไหมไม่ได้เขาจะเป็นอยู่อย่างนั้นสารอนุมูลอิสระเจออยู่ข้างในเซลล์เนี่ยครับผมแล้วก็เจออยู่ข้างนอกเซลล์ด้วยเหมือนกันอยู่ข้างนอกเซลล์ถ้าสมมุติเรากินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระมันหายได้ไหมครับหายได้แต่อยู่ภายในเซลล์มันจะหายได้ไหมครับมันจะหายได้ก็ต่อเมื่อมันต้องเข้าไปในเซลล์ได้แล้วไปทำให้มันหายไปใช่ไหมครับแต่ถ้าหายเยอะเกินเมื่อกี้ก็เป็นปัญหาไหมครับเป็นปัญหามันต้องพอดีนะชีวิตมันต้องพอดีสารอนุมูลอิสระมันจึงเป็นสารที่ต้องมีมากเกินไม่ได้มีน้อยเกินไม่ได้ต้องมีพอดีเรามักจะถูกบอกว่าสารอนุมูลอิสระต้องทำให้มันต่ำสุดภาวะนั้นมาถึงเมื่อใดก็ตามเราจะเข้าสู่ภาวะเครียดที่เราเรียกว่า pro-oxidative stress ก็คือเครียดจากภาวะขาดสารอนุมูลอิสระเป็นปัญหาไหมเป็นปัญหาเหมือนกันเป็นปัญหาเหมือนกันอ่ะเราก็เลยบอกว่าเอาถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอะไรเกินก็ไม่ดีสักอย่างเนี่ยขาดก็ไม่ได้อยู่ในชีวิตน่ะเราทำไงดีเราก็ค่อยๆมานั่งดูว่าแล้วใครเป็นคนควบคุมให้เขาอยู่แต่พอดีเราก็พบโมเดลนี้ครับผมแบ่งระบบเซลล์ออกเป็นข้างนอกครับผมนี่ข้างนอกข้างในแล้วก็ส่วนที่เป็นนิวเคลียสเห็นไหมแล้วผมก็วัดสารอนุมูลอิสระที่อยู่ข้างในด้วยเทคนิคที่เราทำเนาะเราเจอนี่ครับผมโมเลกุลกลุ่มนี้เขาแพร่เข้าไปภายในเซลล์เสร็จแล้วก็ไปเจอกับสารอนุมูลอิสระแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเป็นสารกลุ่มนี้ซึ่งเรืองแสงได้ถ้าจากคณิตศาสตร์เนาะอันนี้จากคณิตศาสตร์นะครับเราก็เลยได้รู้ว่าถ้าเราวัดตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะรู้ทั้งหมดเลยครับผมว่าเขาเริ่มต้นยังไงทำงานยังไงนะครับจนกระทั่งได้มาถึงสมการนี้เราก็เลยได้รู้ว่าสารอนุมูลอิสระที่เราพูดถึงหรือ ROSI เนี่ยมีความเข้มข้นอยู่เท่าไหร่ที่น่าสนใจมากเลยก็คือสิ่งที่เราทำขึ้นเนี่ยโมเดลของการทดลองกับทฤษฎีที่เราคำนวณฟิตกันทับเป๊ะเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อันนี้แม่นอยู่นะแม่นอยู่เราก็เลยได้วิธีการวัดสารอนุมูลอิสระที่ไมโตคอนเดรียที่ไซโตพลาซึมที่ภายนอกเซลล์ในหน่วยโมลาร์ด้วยนะในหน่วยโมเลกุลคือนี่ในทางนักชีวฟิสิกส์เนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเราสามารถอธิบายเขาในระดับในหน่วยที่เป็นอะตอมเป็นโมเลกุลเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราเรียก quantitative เราเริ่มเข้าใจกระบวนการออกฤทธิ์เราเริ่มรู้ว่าใครชนใครก่อนหลังเกิดอะไรตามมาเรารู้เรื่องอย่างนี้ได้เราก็เลยได้รู้เรื่องนี้เราก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วสารอนุมูลอิสระภายในเซลล์ปกติเซลล์ที่เป็นโรคไม่เหมือนกันเซลล์เครียดก็ไม่เหมือนกันเราก็ได้รู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือสารอนุมูลอิสระที่อยู่ภายในเซลล์เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเขาเป็นเมดิเอเตอร์หมายถึงเขากระตุ้นทุกเรื่องของกระบวนการทางชีวเคมีในเซลล์ครับผมเมื่อใดก็ตามที่สารอนุมูลอิสระพร่องภายในเซลล์เราจะมีสภาวะเสื่องซึมหลงลืมเหนื่อยบวมเนี่ยครับผมมันสอดคล้องกันฮะเราก็เริ่มได้มองเห็นมันสัมพันธ์กันนะน่าสนใจเพราะฉะนั้นในเวลาเราจะไปคอนซูมอะไรเนี่ยพวกสารที่มีอยู่ในระบบส่วนใหญ่เราบอกให้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างโน้นอย่างนี้ในความเป็นจริงแล้วอยู่ๆจะไปทานได้ไหมไม่ได้นะต้องคิดเยอะๆนะในความเป็นจริงแล้วเขาเป็น functional food พวกนั้นต้องมีเหตุจึงกินหรือถ้าจะกินแล้วมันไม่เกิดผลอันเนี้ยค่อยกินเนี่ยมันจึงต้องมานั่งดูว่าไม่ใช่กินอะไรก็ได้แล้วบอกให้กินอะไรก็กินหมดอันนี้ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็ผมฝากนะอันนี้จะถ้าใครขายอะไรพวกนี้อยู่ก็อย่ามาทุบหัวผมนะครับเราก็เลยได้รู้เรื่องนี้พอเรารู้เรื่องนี้เราก็เริ่มมาเห็นความสัมพันธ์ระหว่างภาวะเครียดกับการดื้อยาแบบหลายขนานเราก็เลยเริ่มได้เห็นว่าจริงๆแล้วการดื้อยาแบบหลายขนานสาเหตุหลักมันก็เกิดมาจากภาวะเครียดนี่แหละเครียดจากสารอนุมูลอิสระนะครับ
แล้วมันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การรักษามะเร็งล้มเหลวนะซึ่งปัจจุบันไม่ใช่แต่มะเร็งอีกต่อไปแล้วกลับเป็นการติดเชื้อทุกระบบเลยนะครับดูนี่ครับอันนี้เป็นการ์ตูนอันนี้ผมยกกรณีของมะเร็งตอนที่เราเจอเซลล์มะเร็งแล้วเขารวมกันเป็นก้อนจริงๆเซลล์มะเร็งเขาก็มาจากกลุ่มเซลล์เนาะเดิมทีเขาก็จะเหมือนกันนะเซลล์แต่ตอนที่เขาเริ่มเป็นมะเร็งเขาไม่ค่อยเหมือนกันครับผมเขาเริ่มคล้ายกันมันจะกลายเนื้อเยื่อมะเร็งมันเลยแบ่งเป็น3กลุ่มชัดเจนก็คือกลุ่มหนึ่งเป็นไงนะทนดีอีกกลุ่มหนึ่งไวทำอะไรก็ตายหมดกับอีกอันนึงทนปานกลางเขาจะเป็นแบบนี้ครับผมดูนะครับดูนี่ครับถ้ามีทำไมดูนี่ครับถ้ามีสีแดงๆตรงนี้ผมสมมุติให้เป็นโมเลกุลที่ทำลายเซลล์มะเร็งนะเขาจะเซลล์ที่ไวก่อนตายก่อนใช่ไหมครับเสร็จแล้วเซลล์ที่ไวปานกลางก็จะตายแต่เซลล์ที่เป็นเซลล์ที่ดื้อยานะมันไม่ตายคือในก้อนมันมี3เลเวลอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอตอนที่ก้อนมะเร็งถูกทรีตก้อนยุบลงอย่างรวดเร็วเห็นไหมเพราะว่าอะไรนะตัวที่เจริญเติบโตสมบูรณ์ดีเขาเป็นตัวที่ไวมันตายเลยตัวที่เริ่มทนได้คือขาดอยู่ในทุกขโภชนาการนะเขาตายช้าลงมาหน่อยและตัวที่ทนได้มากสุดก็คือตัวที่ทุกสุดก็คืออยู่ตรงกลางก้อนเซลล์กลุ่มนั้นเขามีการแสดงออกของยีนกลุ่มที่เราเรียกว่า multi-drug resistant เขาดื้อยาแบบหลายขนาดตอนที่เราเจอก้อนมะเร็งแบบนี้เราก็เลยคิดว่ามะเร็งหายแล้วแต่จริงๆมะเร็งหายไหมครับไม่หายมันหลับอยู่ครับมันไม่ตอบสนองมันมีน้อยพอระบบสมบูรณ์ขึ้นเขาก็เลยเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วแล้วมันก็เริ่มดื้อต่อการรักษานะในกระบวนการนี้การดื้อยามันก็เลยเนี่ยครับถ้าดื้อยาโดยธรรมชาติก็อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ที่มีแบ่งเป็น3เลเวลเมื่อกี้เนาะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือดื้อยาหลังจากได้รับสารพิษซ้ำๆก็สารที่เคยตอบสนองเนี่ยซ้ำๆแล้วเขาพัฒนาเป็นดื้อต่อยาพอเขาดื้อปั๊บคราวนี้เขากระตุ้นให้ยีนดื้อยาเนี่ยแสดงออกด้วยเขาสามารถดื้อต่อยาได้อีกหลายชนิดทั้งที่ไม่เคยได้รับมาก่อนไม่สัมพันธ์กับโครงสร้างโมเลกุลของยามันทนฮะเนี่ยครับมันดื้อแบบนี้ครับผมเห็นไหมครับถ้าเทียบกันสมมุติว่าสีเทาๆนี้เป็นความเข้มข้นของยาที่อยู่ภายในเซลล์เราเห็นเซลล์ดื้อยาเขาปั๊มออกเห็นไหมครับทำให้ความเข้มข้นเหลือน้อยลงครับผมนะครับนั้นปัญหาการดื้อยาพวกนี้เกิดทั้งในเซลล์ที่เป็นแมมโมเรียนเซลล์เซลล์ราเซลล์แบคทีเรียครับผมมันจะเกิดอาการนี้เป็นปัญหาสำคัญของวงการสาธารณสุขโลกหรือในอีกมุมหนึ่งผมชอบแซวเพื่อนๆว่าเป็นขยะที่นักวิทยาศาสตร์อย่างพวกเราทิ้งไว้นะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการดื้อยาที่น่ากังวลมากสุดก็คือกระบวนการที่เขาปั๊มยาทิ้งนี่แหละคือเขาสามารถปั๊มยาทิ้งได้พอผมบอกว่าปั๊มความหมายก็คือแม้แต่มี1โมเลกุลภายในเซลล์เขาก็ปั๊มทิ้งความหมายก็คือเป็นไงนะสารพิษไปถึงเป้าหมายไหมครับยากไปถึงเป้าหมายยากทีนี้แก้ยังไงแก้ยังไงเราเริ่มต้นจากอย่างนี้ครับผมอันนี้เป็นโมเลกุลที่ผมศึกษาตอนผมเรียนปริญญาเอกนะผมยังใช้เป็นโพรบสำหรับศึกษาโครงสร้างหรือการทำงานของเซลล์อยู่เนาะอันนี้เราเรียกโดโนรูบิซีนเขาเป็นโมเลกุลที่มาจากเขตดินที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับเขาเรืองแสงได้ผมใช้เขาวัดความสามารถในการปั๊มยาของเซลล์ดื้อยาครับซึ่งเราทำให้เราได้เข้าใจว่าเมื่อใดก็ตามที่ระบบพัฒนาการดื้อยาแบบหลายขนาดเขาจะดื้อต่อยาอีกหลากหลายชนิดทั้งที่ไม่เคยได้รับมาก่อนอันนี้ครับปัญหาพอเกิดอย่างนี้ขึ้นแล้วเราจะแก้ไขยังไงวิธีการแก้ไขก็คือเราทำค็อกเทลให้แล้วก็
ไม่ได้ผลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายปกติเซลล์มะเร็งกับเซลล์ที่เป็นโรคเซลล์มะเร็งจะทนต่อยาหรือสารพิษได้น้อยกว่าเซลล์ที่ปกติอย่างน้อย200เท่านะเมื่อใดก็ตามที่เกิดปรากฏการณ์นี้เขาเริ่มทนได้เท่าๆกันครับเกิดอะไรขึ้นเราต้องให้ยามากพอที่จะทำให้เซลล์มะเร็งตายเซลล์ปกติตายด้วยไหมตายด้วยตายหมดเลยเจอใครก็ตายหมดเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เราพึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ควรจะทำให้เกิดภาวะนี้ขึ้นและเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้ามาเจอปัญหาพวกนี้นะครับอันนี้เป็นกระบวนการที่ผมวัดว่าเขาปั๊มยาออกนอกเซลล์ยังไงเห็นไหมครับทีนี้ครับเทคนิคที่เราทำเนี่ยคือเพราะเราเข้าใจพลังงานของชีวิตนี่แหละเราก็เลยรู้ว่าเราจะหยุดไม่ให้โปรตีนที่อยู่ด้านนอกทำงานได้ยังไงแล้วก็ทำให้เขากลับมาทำงานใหม่ได้อย่างไรเมื่อกี้คำถามที่อาจารย์ถามผมนะก็เรารีคอนสติทิวเป็นอย่างเงี้ยเขาเลยกลับมาทำงานพอเขากลับมาทำงานเขาก็ปั๊มยาทิ้งพอปั๊มยาทิ้งเราก็เลยรู้ว่าประสิทธิภาพในการปั๊มของพวกนี้เขาขึ้นอยู่กับโครงสร้างของโมเลกุลแบบไหนแล้วก็โครงสร้างโมเลกุลแบบไหนที่มันไม่ถูกปั๊มทิ้งเราก็เจอโครงสร้างโมเลกุลอยู่ 2-3 กลุ่มครับที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นที่เราเจอก็คือนี่แหละครับฟลาวโนอยด์เนี่ยที่เราเจอว่าถ้าเราดูภาพนี้มองเห็นภาพนี้ไหมครับเนี่ยภาพนี้ตอนที่เราเรียนหนังสือกันเราบอกว่าถ้าเห็นสีเขียวๆมันสว่างน้อยแสดงว่ามียาอยู่ในนี้น้อยสารพิษน้อยแต่ดูนี่ฮะเซลล์ก็ทำไงนะวิธีการจัดการสารพิษเขาเนี่ยเขาปั๊มทิ้งไม่พอมีเยอะเกินเขาเอาไปแพ็ครวมกันไว้ในถุงไลโซโซมเลยเห็นมันแน่นอยู่ตรงนี้ครับมันออกฤทธิ์ไหมครับไม่มันถูกย่อยจนพังหมดแล้วก็เรืองแสงอยู่หน่อยเดียวเมื่อก่อนเราบอกว่าถ้าเห็นอย่างนี้แสดงว่านิวเคลียสมีเยอะมากเลยแต่ไม่ใช่นะพอเราดูในชีวิตจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเซลล์เขาปั๊มทิ้งไม่พอเขายาไปใส่หลุมดำไว้ป้องกันไม่ให้มันกระจายไปที่ตำแหน่งอื่นๆของร่างกายของเซลล์เขาอันนี้คือถ้าไม่รู้จะทำได้ไหมทำไม่ได้แล้วอันนี้เขารู้ใช่ไหมเขาเลยทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วการรักษาโรคจริงๆหรือการรักษามะเร็งจริงๆเนี่ยมันมีคำถามหลายคำถามมากเลยเราจะพากันไปถึงจุดที่มันเกิดกระบวนการดื้อยาแบบหลายขนาดแล้วก็จัดการได้ยากลำบากขึ้นจริงหรือเปล่าหรือมันมีทางอื่นอยู่บ้างครับนี่มาดูครับผมถ้าเราเลือกฟลาโวนอยด์เห็นโมเลกุลที่ผมเลือกมาไหมครับเห็นโมเลกุลนี้ไหมครับเพอร์ซิตินนะครับคัมฟอรอลอิลิโอดิไทลไอพิจินินดูครับโครงสร้างเขาเกือบเหมือนกันเลยเห็นไหมโครงสร้างเคมีเขาเกือบเหมือนกันแต่เขาต่างกันที่ไหนนะต่างกันที่คีโลของเขาเนี่ยเห็นไหมครับพวกเนี้ยซึ่งมันทำให้เขาออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันและมีประสิทธิภาพไม่เหมือนกันดูนี่ครับตอนที่เราดูว่าเขาสามารถที่จะทำให้เซลล์มะเร็งดื้อยากลับมาตอบสนองต่อยาเราเรียกเป็น MDR modulator ใช่ไหมหรือ MDR agent เนี่ยเราเห็นว่าเกือบทุกชนิดเลยทำให้เซลล์มะเร็งกลับเข้ามาตอบสนองต่อยาได้ดีขึ้นนะแต่ประสิทธิภาพมันไม่เท่ากันดูนี่ครับอิโอดิไทออลมันเป็นไงนะในเซลล์กลุ่มหนึ่งมันลดลงไป 0.4 ก็คือลดไปเท่าไหร่ครับ 60%เขาตอบสนองได้ดีขึ้น 60%แต่ว่าถ้าเป็นเซลล์ที่ดื้อยาอีกแบบหนึ่งเขาไม่ตอบสนองก็เหมือนเดิมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นว่าเวลาเราศึกษาเรื่องพวกนี้ไม่ใช่หนึ่งเรื่องทุกโรคใช่ไหมทุกกรณีแต่ว่าหนึ่งเรื่องมันเฉพาะกับอะไรหนึ่งเรื่องมันเฉพาะกับอะไรเห็นไหมครับมันกลับมาที่ไหนนะมันกลับมาที่แนวคิดของ tailor-made ใช่ไหมหรือ personalized medicine อันนี้มันกลับมาที่แถวๆนี้เอาไปเอามาเดินวนไปวนมาเราก็เริ่มมองว่าเอ้าสารธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยคอนเซปต์ที่เราละเลยไม่ได้ก็คือต้องเคารพ
ธรรมชาติของพวกเขาต้องเคารพธรรมชาติของพวกเขาครับเราก็เลยได้เริ่มเห็นว่าโอเคโมเลกุลแต่ละโครงสร้างเขาก็ตอบสนองไม่เหมือนกันแล้วถ้าเราคอนดิชันแต่ละแบบมันต้องถูกดีไซน์ว่าโครงสร้างหน้าตาแบบนี้มันจะต้องมีโมเลกุลอะไรอยู่ข้างในเห็นไหมฮะมาดูในไมโตคอนเดรียครับไมโตคอนเดรียเมื่อกี้เซลล์ก็เล็กแล้วใช่ไหมครับในไมโตคอนเดรียยิ่งเล็กลงไปอีกเล็กกว่าเซลล์เราบอกว่าเราจะวัดความต่างศักย์เมมเบรนไมโตคอนเดรียจริงๆมันเป็นศักย์ไฟฟ้าครับแบบนี้ไมโตคอนเดรียถ้าทั่วๆไปก็คือถ้ามีศักย์ไฟฟ้าคนทั่วๆไปก็ใช้อิเล็กโทรดจิ้มแล้ววัดใช่ไหมครับถ้าเป็นช่างทั่วไปบ้านเราแต่นี่มันเล็กไงจะไปจิ้มยังไงล่ะมันเล็กมากเขาก็มีแพทช์แคมป์พยายามจะจิ้มเพื่อนผมที่เรียนจบปริญญาเอกรุ่นเดียวกันไปทำโพสต์ด็อกที่อเมริกานั่งจิ้มผมกลับมาอยู่เมืองไทยผมพัฒนากระบวนการตรวจด้วยสเปกโตรผมเห็นความต่างศักย์เมมเบรนเป็นไมโตคอนเดรียก่อนที่เขาใช้เครื่องมือชั้นสูงอีกพวกมันจิ้มไม่ถูกสักทีจิ้มเซลล์ตายบ้างแตกบ้างไงครับมันก็เลยอ่านไม่ได้เราก็เลยพัฒนากระบวนการนี้เกิดขึ้นนะเราเคยเห็นหมึกที่หมึกสีดำๆที่มาจากปลาหมึกไหมครับนะจริงๆมันเป็นโรดามีนเนาะมันเป็นโรดามีนมันเป็นโมเลกุลเนี่ยครับที่ผมให้ดูเนี่ยสารกลุ่มนั้นที่อยู่ในหมึกอ่ะเขามีคุณสมบัติเป็นไลโปฟิลิกแคทไอออนเขาเป็นโมเลกุลที่ชอบละลายในไขมันแต่มีประจุถาวรเขาเลยมีลักษณะเหมือนโพรบเหมือนตัวจิ้มเนี่ยถ้าเขามีประจุลบเขาจะถูกดึงไปที่ตรงประจุบวกถูกไหมครับถ้าเขามีประจุบวกเขาจะดึงไปที่ประจุลบถูกไหมฮะมันเหมือนผมส่งเอาอิเล็กโทรดจิ้มเซลล์ผมอะแต่ว่าอันนี้เป็นไวเลสโพรบคือมันไม่มีสายหรอกแต่มันเป็นโมเลกุลเราเรียกโมเลกุลาร์โพรบเราใส่เข้าไปแล้วเขาก็ไปอยู่ที่ไมโตคอนเดรียอย่างเงี้ยครับผมอย่างเงี้ยแล้วผมก็วัดความต่างศักย์เมมเบรนไมโตคอนเดรียจากกระบวนการนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นออริจินอลเหมือนกันนะมันต้องคิดนะพอกลับมาอยู่เมืองไทยแพชแคมป์ก็โอ้โหจะเข้าไปถึงแพชแคมป์ได้บ้านเราต้องอยู่ในมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเท่านั้นน่ะอย่างผมก็หมดสิทธิ์แล้วหาเช้ากินค่ำนี่หมดสิทธิ์นะไม่ทำไม่ได้ครับเราก็เลยต้องใช้กระบวนการแบบนี้ครับแล้วเราก็วัดอะไรได้นะครับวัดความต่างศักย์เมมเบรนไมโตคอนเดรียในหน่วยที่เป็นมิลลิโวลต์อันนี้ตัวผมเองผมก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคิดได้อันนี้ฮะก็มันก็ทำได้นะครับก็ทำได้เลยทำให้เรามีทูที่จะเข้าใจไมโตคอนเดรียเราก็เลยมีกระบวนการหรือมีเครื่องมือคัดเลือกโมเลกุลเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการศึกษาพวกนี้มันสำคัญมากเลยนะแต่ว่าบ้านเราพอพูดลึกๆอย่างนี้ลูกศิษย์ผมเขาก็เบือนหน้าผมอะเขาก็ไม่ค่อยสนใจผมหรอกผมพูดอย่างเงี้ยมันมีใครสนใจผมเท่าไหร่ครับเพราะมันอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามีประโยชน์มากเลยนะแต่ว่ามันจะต้องแบบยังไงนะละเอียดเนาะละเอียดนะครับเราก็เลยได้เข้าใจเรื่องนี้ครับพอเราได้เข้าใจเรื่องนี้เสร็จเราก็เลยดูประสิทธิภาพของโมเลกุลกลุ่มนี้ที่ทำให้เซลล์กลับเข้าสู่โปรแกรมตายแล้วก็เอามาดูพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องดูนี่ครับผมเราก็จะได้สารกลุ่มนี้ฮะเรารู้ว่าโมเลกุลกลุ่มนี้เขาเข้าไปภายในเซลล์แล้วค่อยๆทำให้ไมโตคอนเดรียของเขาคอลแลปส์คือความต่างศักย์ของมันลดลงแล้วเซลล์ก็กลับเข้าสู่โปรแกรมตายตามมาแล้วเขาตอบสนองไม่เหมือนกันในเซลล์ที่มีปัญหาไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อถ้าเซลล์ที่เราเห็นหน้าตาแบบนี้ภายใต้กล้องจุลทรรศน์เราควรจะ manage ยังไงอันนี้ครับผมเราก็เลยได้ความสัมพันธ์นี้ครับอันนี้ผมไม่ยอมพิมพ์นะเนี่ยแต่เอามาให้ดูเพราะว่าผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นความลับของธรรมชาติเราเลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วความต่างศักย์เมมเบรนไมโตคอนเดรียสารอนุมูลอิสระที่อยู่ภายในเซลล์และการตัดสินใจกลับเข้าสู่โปรแกรมตายเขาสัมพันธ์กันแล้วถ้าเราเห็นไดอะแกรมแบบนี้เราสามารถที่จะเริ่มบอกได้ค่อนข้างแม่นยำเหมือนหมอดูว่าถ้าเห็นอย่างนี้เจออันนี้เขาจะเป็นอะไรเมื่อไหร่เซลล์นะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราศึกษากันนี่ครับอันนี้ผมสรุปให้ฟังอีกทีนะเราก็จะเห็นว่าเป็นไงนะถ้าตรงนี้เป็นไซโตพลาซึมแล้วก็ตรงนี้เป็นเยื่อหุ้มเซลล์ข้างในจริงๆแล้วโปรแกรมตายเนี่ยครับเราเรียก apoptotic cell death เนี่ยหรือ death program เนี่ยจริงๆแล้วเขามีอยู่2อันใช่ไหมอันที่1คืออยู่ตัวรีเซพเตอร์คือตัวรับสัญญาณบอกให้ตายอยู่ที่ผิวเซลล์ด้านนอกกับอยู่ที่ไมโตคอนเดรียใช่ไหมครับเขาลิงก์กันถ้าด้านนอกปิดไม่ยอมรับสัญญาณบอกให้ตายด้านในยังทำงานได้อยู่ไหมยังทำงานได้อยู่แต่ชีวิตเป็นแบบนี้เขาไม่พยายามจะเป็นอย่างนี้หรอกถ้าไม่ถึงอายุไขเขาไม่ยอมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมื่อใดก็ตามที่เขาเป็นอยู่อย่างนี้แล้วเขาไม่ตายเขาเป็นพิษครับผมเพราะว่าร่างกายเราไม่ยอมให้เขาอยู่ด้วยร่างกายของมนุษย์นี่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะตอนที่เขามาอยู่ตอนรวมกันเขามาอยู่ด้วยรู้ใช่ไหมครับแต่พอมีเซลล์ผิดปกติเกิดขึ้นมีจำนวนเยอะขึ้นเขาเริ่มแย่งความเป็นเจ้าของร่างกายกันเขาไม่ชอบกันเขาทะเลาะกันเขาใช้ร่างกายเราเป็นสนามรบถ้าพูดแบบภาษาการ์ตูนนะก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือถ้ามองเห็นภาพก็จะเป็นอย่างนี้มันเลยเกิดภาวะเครียดและภาวะอักเสบโปรแกรมตายมีอยู่ก็จริงแต่พอเกิดภาวะนี้ปั๊บเขาปิดเดทรีเซพเตอร์เป็นไงนะเดทโดเมนไม่ทำแล้วมาถึงก็ไม่ตอบใช่ไหมครับมีทางเดียวก็คือต้องเข้าไปข้างในมันก็ปั๊มทิ้งอีกมันก็ไปถึงเป้าหมายไหมไม่ถึงเป้าหมายมันก็ไปไม่ถึงอยู่ดีเซลล์ก็ไม่ตายอยู่ดีอ้าวกลยุทธ์อันใหม่ที่เราต้องคิดถึงคือต้องทำยังไงล่ะคะเนี่ยมันต้องเข้าเร็วกว่าถูกปั๊มทิ้งสิก็คือทฤษฎีซิงค์น้ำอะเวลาเราเปิดน้ำทิ้งเห็นไหมมีท่อรั่วอยู่อะสมมุติเราเปิดที่ปิดจุกน้ำไหลทิ้งอะเราเปิดน้ำเปิดแรงเท่าไหร่ไอ้ท่อนั้นมันใหญ่มันก็หายหมดไม่เหลือเลยใช่ไหมเราทำให้ข้อแคบลงเราจะเริ่มเห็นว่าน้ำที่เปิดเข้ามันค้างอยู่ในซิงค์เห็นไหมครับอันนี้คือเทคนิคชาวบ้านนะที่คิดอย่างนี้เราคิดอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรปั๊มทิ้งก็เรื่องของอยู่เข้าเร็วๆแล้วกันเราก็คัดเลือกโมเลกุลที่ผ่านเซลล์เร็วขึ้นเพื่อรีเวิร์สอันนี้เราก็มาได้ค่อนข้างดีนะแต่เราก็ยังไปไม่ถึงที่สุดนะครับเราก็มาถึงจุดประมาณนี้เราก็ที่เราทำกันนะครับพอเรามาถึงจุดนี้ครับผมก็มองว่าสารธรรมชาติมีประโยชน์นะมีประโยชน์มากเลยนะผมทำไปทำมาผมก็ตกหลุมรักเขานี่แหละผมก็เลยเริ่มบอกว่าไม่เอาละผมไม่ไปทำอย่างอื่นละผมจะทำเรื่องนี้ละแล้วผมก็เริ่มที่จะทำแลบที่เซตอัพแลบให้มันสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็เมื่อได้โมเดลเสร็จเรียบร้อยผมก็จะได้ฐานข้อมูลนี้ไว้เผยแพร่ให้กับผู้ที่อยากจะเข้าถึงเขานะหรือว่าอยากจะได้ใช้ประโยชน์จากพวกเขานะครับมันก็เลยเกิดแลบเกิดอะไรตามมาจนเกิดเป็นโรงเรียนการวิจัยสารธรรมชาติเห็นไหมครับโรงเรียนการวิจัยสารธรรมชาติมาจากไอเดียเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเราอยู่กับธรรมชาติเราไม่เข้าใจเขาเราก็เลยบอกว่าเขามีค่าน้อยในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้มีค่าน้อยเขาก็เป็นเขาแหละแต่เราใช้เขาเป็นหรือเปล่านะเรารู้จักเขาหรือเปล่าเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้าเรารู้จักเขาคนไทยไม่น่าจะอดอยากอะไรตกบนพื้นดินไทยก็ขึ้นหมดนะเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ให้ดอกผลที่เป็นโมเลกุลที่ร่ำรวยพืชเป็นโรงงานเคมีที่ดีที่สุดในโลกและเป็นกรีนเคมิสตรีที่ดีที่สุดในโลกแต่เรากำลังจะบอกว่าอยู่ไม่มีค่าอะไรก็ใช้เป็นแค่คอยกันแสงแดดให้กินเป็นอาหารบางครั้งแต่จริงๆแล้วเขาคือทุกอย่างที่อยู่เป็นธรรมชาติคู่กับเรามานะถ้าไม่มีเขาผมคิดว่าไม่มีเราวันนี้บรรพบุรุษเราคงไม่รอดชีวิตพอที่จะต่อมาถึงพวกเราได้เพราะในยุคนั้นก็มีแต่เรื่องอย่างนี้แหละที่เขาดูแลกัน
อันนี้เราไม่ควรจะดูหมิ่นหรือดูแคลนภูมิปัญญาของบรรพชนที่มีในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราน่าจะมาช่วยกันทำให้สิ่งที่พ่อแม่เรามีไว้ให้ทำให้เกิดดอกผลเกิดความร่ำรวยที่พอดีไม่เป็นกิเลสเกินไปและไม่ใช้เขาอย่างฟุ่มเฟือยจนสึกหรอผมคิดว่าองค์ความรู้ประเภทเหล่านี้ถ้าเราช่วยกันทำและทำให้มันเกิดประโยชน์มันจะยังประโยชน์กับทุกคนนะไม่เฉพาะคนในประเทศไทยซีกไหนก็ได้ซีกโลกไหนก็ได้ที่ไม่ได้ร่ำรวยทรัพยากรธรรมชาติเหมือนกับของเราเขาก็สามารถจะได้ใช้ประโยชน์จากมันได้ด้วยเหมือนกันผมก็เลยมองว่าถ้าเราเจอพืชเราทำไรเบอรี่ตอนนี้เราเป็นอย่างนี้เดินเจอพืชถ่ายรูปเก็บโปรเทคจัดจดระบุตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อยแล้วไม่พยายามจะทำลายเขาและพยายามที่จะศึกษาองค์ประกอบต่างๆของพวกเขาให้เรียบร้อยจนกระทั่งมาถึงนี้ให้ได้เราจะพาพวกเขามาแสดงตัวตนให้คนอื่นมองเห็นว่าที่เขามีอยู่เป็นอย่างไรมีประโยชน์อะไรอันนี้ครับอันนี้ซึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมของสารธรรมชาติเนาะซึ่งจะมีประโยชน์มหาศาลเลยล่ะอันนี้มันจะทำให้คนเราสามารถอยู่กับธรรมชาติได้โดยไม่ต้องละโมบเราสามารถที่จะอยู่กับเขาได้แล้วก็ทำให้เขาเกิดมูลค่ามากสุดอย่างที่เขาควรเป็นและไม่ต้องมาใช้มาร์เก็ตติ้งใดๆเพื่อที่จะไปโปรโมทให้เขายังอยู่บนเชลฟ์ไลท์แต่ตัวเขาเองต่างหากที่เป็นคนบอกว่าเขาจะอยู่บนเชลฟ์ไลท์นี้อีกนานเพราะว่าคุณค่าที่มีอยู่ในตัวเขาสูงมากคนก็ต้องเดินไปหาเขาอยู่ดีอันนี้คือธรรมชาติที่มันควรจะเป็นที่อยากจะบอกนะครับผมก็เลยพยายามนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่ผมเอามาฝากอันนี้ก็เป็นของแถมนิดนึงจากงานที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยครับผมคนกลุ่มหนึ่งก็เห็นว่าแบบโอ้ผมก็ทำจริงจังเนาะทำเยอะเลยแล้วก็ในบางครั้งก็ขาดเขาเรียกอะไรนะขาดพาร์ทเนอร์เพราะคนเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับเนาะคือพวกเราในฐานะของนักวิจัยเนี่ยผมคิดว่าพวกเพื่อนๆผมที่อยู่ในซีกโลกตะวันตกเขามองว่าพวกเราเชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์สูงมากแต่เราไม่มีคลินิเชียนอยู่ด้วยแล้วเราคุยกันไม่ค่อยจะไปทางเดียวกันกับคลินิเชียนเราก็เลยงานที่เป็นทางด้านคลินิกที่จะเดินหรือถูกพัฒนาอย่างสมบูรณ์ก็เกิดไม่ค่อยดีเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เขาก็ฉลาดแหละเขาก็เลยบอกมาทำงานกับผมนะมาทำงานกับเราแล้วเขาก็เลยตั้งผมเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณของมหาวิทยาลัยแล้วก็แลบผมให้มีแลบให้มีฟาซิลิตี้ให้คลินิเชียนเราโปรไวด์คุณตลอดเวลามันต่างกันไหมต่างกันเนาะมันต่างกันไหมมันต่างกันมันแค่คิดก็ต่างกันแล้วอะแค่คิดก็ต่างกันแล้วแต่ผมไม่ได้น้อยใจนะผมไม่ได้น้อยใจเลยแต่ผมคิดว่าบางทีความรู้สึกเป็นกลุ่มก้อนเป็นชาติบางทีมันก็ไม่ค่อยจะมีในแถวๆบ้านเราเนาะมันไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยเห็นนะแต่กลับกลายเป็นแบบเราเห็นคนอีกซีกหนึ่งเขาขาดแคลนบางเรื่องเขากลับมองว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วภาพรวมของเขาจะเจริญเติบโตอันนี้ผมมองว่าทำยังไงเราถึงจะสอนลูกศิษย์เราให้มีความตระหนักอย่างนี้แต่ไม่ได้มีอีโก้นะครับอันนี้ก็ฝากลูกศิษย์นะครับว่าอาจารย์อยากฝากถึงจริงๆอาจารย์ก็ไม่กล้าบอกหรอกตอนในห้องเรียนเพราะว่าก็รู้สึกละอายใจเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกได้ชัดเจนได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าเดินทางมาถึงวันนี้ก็อยากจะบอกอย่างเงี้ยครับว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราควรมีถ้าเรามีเราจะได้รักษาทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ทิ้งไว้ให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินคงอยู่กับลูกหลานส่งต่อให้เขาส่งต่อสิ่งที่เป็นมรดกที่ดีให้เขาไม่ใช่ส่งขยะให้เขานะอันนี้ผมฝากไว้วันนี้ครับขอบคุณครับ